วิดีโอนี้คุณจะได้เรียนรู้วิธีการเทรดด้วย Candlestick Pattern หรือว่ารูปแบบแท่งเทียนพื้นฐาน Three White Soldier แล้วก็ Three Black Cloud นะครับซึ่งเทรดค่อนข้างที่จะง่ายอันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการดูตัวของ Three White Soldier แล้วก็ Three Black Cloud กันก่อนอันดับถัดมาเราจะมาดูกฎการเข้า buy แล้วก็เข้า sell ของตัวของ Three White Soldier แล้วก็ Three Black Cloud กันและสุดท้ายเนี่ยก็จะสรุปให้ฟังว่าการเทรดด้วยตัวของแท่งเทียน Candlestick Pattern ทั้ง2รูปแบบนี้มีอะไรที่ต้องควรระวังบ้างและเราสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากตัวของ Three White Soldier กันก่อนนะครับ Three White Soldier ก็คือตัวของชาร์ตแพทเทิร์นแท่งเทียนที่แสดงให้เห็นถึงขาขึ้นในกราฟนั่นเองถ้าเกิดว่าเราดูตัวของกราฟเนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีทั้งตัวของขาขึ้นและก็ขาลงส่วนตัวของแท่งเทียนนั้นก็ไม่ได้เรียงตัวกันเป็นระเบียบเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้ตัวของ Three White Soldier ในการหาจุดที่แท่งเทียนน่าจะกลับตัวหรือว่าราคาน่าจะกลับตัวจากขาลงเป็นในส่วนของขาขึ้นโดยอ้างอิงจากแนวโน้มหลักด้วยนะครับในตัวอย่างนี้ผมจะใช้ยูโร USD 1 ชั่วโมงและเริ่มต้นด้วยการหาตัวของ Three White Soldier กันก่อน Three White Soldier คืออะไร Three White Soldier ก็คือรูปแบบแท่งเทียนที่เราจะใช้หาในส่วนของการกลับตัวในด้านของขาขึ้นอย่างที่เราทราบกันว่าถ้าเกิดว่าคุณเทรดพวกของ price action หรือว่าตัวของแท่งเทียนพื้นฐานเนี่ยสิ่งที่คุณควรจะรู้ก็คือในด้านของตัวแนวโน้มนั่นเองวิธีการดูตัวของแนวโน้มหลักๆนะครับเราจะมาเริ่มจากตัวของขาขึ้นกันก่อนวิธีการดูแนวโน้มหลักๆก็คือ1ดูด้วยตาเปล่าอย่างที่คุณเห็นในกราฟเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นขาขึ้นแบบนี้นะครับหรือว่าจะดูที่จุดสูงสุดและจุดต่ำสุดก็ได้ถ้าเกิดว่าเป็นขาขึ้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือมันก็จะเป็นในรูปแบบประมาณนี้นะครับจุดสูงสุดจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆส่วนจุดต่ำสุดจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันตัวของชาร์ต Candlestick Pattern แบบ Three White Soldier เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการหาจุดย่อตัวสิ้นสุดลงแล้วก็จะกลับเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า Pattern ตัวนี้มันหน้าตาเป็นยังไงนะครับถ้าเกิดว่าคุณดูในกราฟเนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่าอย่างถ้าเกิดว่าเกิดแท่งสีเขียวติดกัน3อันแบบนี้เป็นต้นหรือว่าแท่งสีเขียวติดกัน3อันอย่างตรงนี้เป็นต้นนะครับพวกนี้ส่วนมากแล้วเราก็จะเรียกว่าตัวของ Three White Soldier นั่นเองนั่นก็คือแสดงให้เห็นว่าตอนนี้ก่อนหน้านี้แนวโน้มมันเป็นขาลงมาก่อนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอเกิด Three White Soldier ขึ้นเนี่ยราคาก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นในส่วนของขาขึ้นอันนี้ก็คือจุดหลักๆเลยแต่ตัวของ Three White Soldier จะเกิดขึ้นดีที่สุดก็คือตอนที่มันอยู่ที่จุดต่ำสุดของกราฟนะครับถ้าเกิดว่ามันไปเกิดจุดอื่นที่ไม่ใช่จุดต่ำสุดของกราฟโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็จะน้อยลงไปด้วยตรงนี้นะครับตัวของ Three White Soldier ที่ดีก็คือตอนแรกเนี่ยราคามันก็จะขึ้นไปก่อนนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยมีการตกลงมาและตรงนี้เป็นจุดต่ำสุดพอเป็นจุดต่ำสุดเมื่อไหร่ถ้าเกิดว่าเกิดแท่งเทียน3แท่งที่เป็นขาขึ้นแบบนี้เกิดขึ้นเราก็เรียกว่า Three White Soldier ซึ่งบ่งบอกให้เห็นว่าตอนนี้ตัวของราคาน่าจะเปลี่ยนแปลงจากขาลงเป็นขาขึ้นเราก็สามารถที่จะเข้าบายได้เลยซึ่งตัวอย่างบายเดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังอีกทีหนึ่งอันนี้ดูคอนเซปต์ของตัวของ Three White Soldier ก่อนต่อไปเดี๋ยวเรามาดูตัวของ Three Black Cloud กันบ้างว่าเป็นอย่างไรนะครับ Three Black Cloud ก็จะคล้ายๆกับตัวของ Three White Soldier แต่เราจะใช้ในการเทรดทางด้านของขาลงซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นแนวโน้มขาลงสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นก่อนก็คือถ้าเกิดว่าเรามองด้วยตาเปล่าเราจะเห็นว่ากราฟเนี่ยมันเคลื่อนที่จากด้านบนไปด้านล่างนั่นเองแบบนี้เราก็เรียกว่าขาลงได้นะครับหรือว่าเราจะดูที่จุดสูงสุดและจุดต่ำสุดจุดสูงสุดมันต้องต่ำลงมาแล้วก็จุดต่ำสุดมันก็ต้องต่ำลงมาเรื่อยๆด้วยเมื่อเราเห็นแบบนี้สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะหาตัวของ Free Black Cloud กันFree Black Cloud คืออะไรก็คือตัวของแท่งเทียนที่
เป็นทางด้านของขาลงติดกัน3ตัวนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าในกราฟตรงนี้คุณก็จะเห็นได้ว่าเราจะเห็นตัวของ Tree Back Cloud เกิดขึ้นตรงนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเรารอถัดไปอีกก็จะมีตัวของ Tree Back Cloud เกิดขึ้นในด้านของขาลงอยู่หลายอันอยู่นะครับซึ่งตรงนี้บ่งบอกว่าราคาจากขาขึ้นเนี่ยก็น่าจะเปลี่ยนแปลงเป็นขาลงในระยะสั้นแล้วแต่อย่างไรก็ตามทั้งตัวของ Tree White Soldier แล้วก็ Tree Back Cloud เนี่ยยังไงคุณก็ต้องอ้างอิงกับแนวโน้มหลักที่เกิดขึ้นใน Time Frame ที่คุณใช้สมมุติว่าผมเทรดตอนนี้ก็คือ1ชั่วโมงผมก็จะใช้ตัวของแนวโน้มที่เราเห็นในกราฟเนี่ยเป็นตัวตัดสินใจว่าเราจะเข้าเทรดหรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบแท่งเทียนพื้นฐานง่ายๆแต่ก็มีประสิทธิภาพค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรเลยเดี๋ยวเรามาดูการเข้าบายกันนะครับเรามาดูตัวอย่างการเข้าบายโดยใช้ตัวของ Tree White Soldier กันนะครับตอนนี้ตัวของราคาเนี่ยมันเป็นในส่วนของขาขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็จะเล็งทางด้านบายสิ่งที่เราจะรอก็คือรอให้เกิดตัวของจุดต่ำสุดในแนวโน้มรองก่อนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้มันอยู่จุดต่ำสุดของกราฟเลยนะครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าตัวของราคามันมีการทำแท่งเทียนขาขึ้น3แท่งติดกันพอราคามันทำแท่งเทียนขาขึ้น3แท่งติดกันแบบนี้แสดงว่าตอนนี้ตัวของราคาเนี่ยน่าจะจบในส่วนของแนวโน้มรองที่เป็นในส่วนของขาลงก่อนหน้านี้ละเพราะว่าเกิดแรงบายค่อนข้างที่จะเยอะแล้วทำให้ตัวของราคาเนี่ยน่าจะดีดตัวกลับขึ้นไปด้านบนได้ละวิธีการเข้าเทรดของเราก็จะตีเส้นเอาไว้ด้านบนนะครับของ Tree White Soldier ทำไมเราถึงจะตีเส้นเอาไว้ด้านบนตรงนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวของราคาสามารถที่จะทะลุตัวของเส้นตรงนี้ไปได้เนี่ยโอกาสที่ราคาจะวิ่งไปด้านบนต่อก็มีค่อนข้างที่จะสูงแต่เหมือน price action ทั่วไปนั่นก็คือเราสามารถที่จะเข้าบายก่อนได้แต่เรายังไม่สามารถที่จะตั้ง stop loss ได้ทันทีนะครับเราต้องรอให้ตัวของราคาเนี่ยทำในส่วนของจุดต่ำสุดใหม่ก่อนแล้วเราค่อยตั้งซึ่งตรงนี้หลายๆคนก็พลาดก็คือพอเข้าเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณไปตั้ง stop loss ทันทีซึ่งจะทำให้คุณเสียเงินแบบง่ายๆเลยตรงนี้เราก็ตั้ง buy stop ไว้นะซึ่งเราก็จะสามารถเข้าเทรดได้ที่แท่งเทียนแท่งนี้นะครับ buy stop ของเราก็จะ trigger เกิดขึ้นเมื่อมีการ trigger เกิดขึ้นเราก็รอครับอย่างที่คุณเห็นก็คือเราก็จะเห็นได้ว่าเราจะมีจุดต่ำสุดจุดใหม่เกิดขึ้นมาแล้วซึ่งอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเมื่อเราได้จุดต่ำสุดจุดใหม่เกิดขึ้นเราถึงจะตั้งตัวของ stop loss เอาไว้อยู่ด้านล่างตรงนี้ในส่วนของตัว take profit เราจะใช้1ต่อ 1.5 เท่านะครับหยุดขาดทุนอยู่ที่224เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ take profit เราก็จะอยู่ที่ตัวของ take profit เราก็จะอยู่ที่336นะครับเราก็ตั้งไว้เลยเราก็จะได้มาประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราไปตั้งตัวของ stop loss ก่อนเนี่ยโอกาสที่เราจะผิดพลาดก็จะมีค่อนข้างที่จะสูงเราต้องรอให้เวลาผ่านไปก่อนนะครับแล้วเราค่อยตั้ง stop loss ไม่ต้องรีบเพราะว่าในเรื่องของ price action เนี่ยเราต้องรอให้ตัวของราคามันทำจุดต่ำสุดจริงๆในกราฟข้างหน้าไปก่อนการ back test เนี่ยคุณอาจจะเห็นว่ามันเห็นจุดต่ำสุดแล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณเทรดจริงๆคุณก็ต้องรอจุดต่ำสุดใหม่นั่นเองแล้วเราก็รอต่อไปเรื่อยๆนะครับอย่างที่เห็นในกราฟเนี่ยตัวของ Tree White Soldier ก็สามารถที่จะทำกำไรได้1ต่อ 1.5 เท่านั่นเองอันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆสำหรับใครที่ใช้ตัวของ Candlestick Pattern ที่มองหาโอกาสในด้านของขาขึ้นหรือว่าขาบายก็สามารถที่จะใช้ตัวของ Tree White Soldier ตรงนี้ได้ต่อไปเรามาดูตัวของ Tree Back Cloud กันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างทางด้านของขาเซลล์โดยใช้ตัวของ Tree Back Cloud กันบ้างนะครับอย่างที่คุณเห็นในกราฟตอนนี้เนี่ยก็คือตัวของราคาเป็นขาลงนะเพราะว่าจุดสูงสุดมันต่ำลงนะครับตรงนี้ก็คือจุดสูงสุดหนึ่งแล้วตัวนี้ก็คือจุดสูงสุดที่ต่ำลงแล้วตรงนี้ก็คือจุดสูงสุดที่ต่ำลงนะครับแล้วก็จุดต่ำสุดก็ต่ำลงด้วยเพราะฉะนั้นเราก็อนุมานได้ว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงของ
ขาลงนั่นเอง เมื่อเราเห็นขาลงแบบนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยเนี่ยสิ่งที่คุณจะทำก็คือคุณรอให้เกิดตัวของ free background หรือว่า candlestick ที่เป็นขาลงเกิดขึ้น3ตัวติดกันการที่คุณจะเทรดแบบนี้เนี่ยคุณต้องรอให้ตัวของ tree background หรือว่า tree white soldier เกิดที่จุดสูงสุดหรือว่าจุดต่ำสุดจะดีที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดที่จุดอื่นเนี่ยโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็จะน้อยลงไปด้วยยกตัวอย่างในนี้คุณก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะเกิดในส่วนของ free background เกิดขึ้นหรือว่าแท่งเทียนที่เป็นในส่วนของขาลง3อันเกิดขึ้นอยู่ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้ผมจะไฮไลท์ไว้ก่อนอันนี้ก็คือตัวของ tree background ที่เกิดขึ้นนะครับวิธีการเข้าเทรดของเราก็จะเหมือนกับตัวของ tree white soldier นั่นก็คือเราจะตีในส่วนของเส้น sell stop ไว้ทางด้านล่างและอย่างที่บอกก็คือตัวของ stop loss เรายังไม่ต้องใส่นะครับรอไปก่อน sell stop เมื่อเวลาผ่านไปคุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของ sell stop เราจะโดนทริกเกอร์อยู่ประมาณแท่งตัวนี้นะครับประมาณนี้นะมันก็จะแตะละพอแตะเสร็จสิ้นเรียบร้อยเนี่ยให้รอดูไปสักพักหนึ่งคุณก็จะเห็นได้ว่าจุดสูงสุดที่มันไปได้ก็จะอยู่ประมาณนี้ก็อีกประมาณ3ชั่วโมงถัดมาเราก็สามารถที่จะตั้งตัวของ stop loss ได้เลยอยู่ด้านบนประมาณนี้นะครับส่วนเป้าหมายก็คือ1ต่อ 1.5 เช่นเดียวกันก็จะเห็นได้ว่าคุณก็สามารถที่จะทำกำไรทางด้านของขาลงได้ค่อนข้างที่จะง่ายพอสมควรวิธีการนี้ก็เป็นวิธีการเทรดขั้นพื้นฐานสำหรับคนที่ไม่ชอบอะไรยุ่งยากหรือว่าไม่อยากที่จะใช้อินดิเคเตอร์อยากที่จะทดลองเทรดโดยใช้ในส่วนของแท่งเทียนพื้นฐานเท่านั้นก็สามารถที่จะเอาไปลองเทรดดูได้แต่ข้อเสียของมันก็คือถ้าเกิดว่าคุณไม่แม่นในเรื่องของแนวโน้มว่าตอนนี้ราคาเป็นแนวโน้มขาขึ้นหรือว่าขาลงก็จะลำบากในการเทรดค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเทคนิคง่ายๆที่ผมใช้ก็คือคุณซูมออกกราฟให้เป็นรูปกว้างๆก่อนแล้วคุณก็จะเห็นว่าตอนนี้ราคามันเป็นในส่วนของขาขึ้นหรือว่าขาลงมองด้วยตาเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณซูมออกมาแล้วคุณก็ยังเช็คไม่ได้ว่าตอนนี้เป็นขาขึ้นหรือว่าขาลงผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งเทรดนะครับรอให้ตัวของแนวโน้มเนี่ยมีภาพที่ชัดเจนก่อนแล้วค่อยเข้าเทรดก็ยังไม่สายเกินไปวิธีการทำกำไรง่ายที่สุดก็คือใช้1ต่อ 1.5 แต่ก็จะมีวิธีการทำกำไรอีกแบบหนึ่งก็คือให้เล็งที่จุดสูงสุดหรือว่าจุดต่ำสุดเก่าก็ได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็นวิธีการเทรดง่ายๆนะครับสำหรับตัวของ candlestick pattern แบบพื้นฐานที่ใช้กันมาค่อนข้างที่จะนานแล้วก็ใช้ได้ทุก time frame ด้วยสำหรับตัวของ Tree White Soldier แล้วก็ Tree Background ถ้าเกิดว่าใครสงสัยตรงไหนเนี่ยก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้เลยหรือว่าจะกดไลค์กดแชร์ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอนี้ผมกอล์ฟจาก Golink FX ขอลาไปก่อนแล้วพบกันวิดีโอหน้าสวัสดีครับ